การใช้ CT Transit แบบ Ultimate ผมไปเจอวิธีการใช้ CT Transit แบบ Ultimate มาแล้วดิเชื่อไหมพอลงอันนี้วิดีโอนี้ออกปุ๊บนะ CT Transit แม่งราคาขึ้นแล้วคนต้องกว้านซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะคุณเบื่อหรือไม่กับการทำกาแฟห่วยที่ร้านคุณเองผมอยู่กับมันมา2 ปีครึ่งผมไปแฮ็ก Ultimate CT Transit มาเรียบร้อยแล้วว่าอาจจะไม่อร่อยเหมือนที่เราทำเป็นตามแพทเทิร์นแต่มันเป็นวิธีที่แบบโคตรง่ายแล้วมันทำให้คุณเปิดร้านคุณเดินไปทำกาแฟปุ๊บเครื่องได้แล้วมีลูกค้าสั่งฟิลเตอร์ 3-4 อันคุณไม่แค่ CT Transit 3-4 อันพร้อมกันได้เลยอย่างแรกคืออุณหภูมิของคุณควรอยู่ประมาณแค่93องศาเปิดวาล์วไว้นะกาแฟ15 กรัมอย่างแรกเลยนะครับคุณบรูมกาแฟประมาณ30 กว่า ml นี่แหละการอัลติเมทการแฮกของผมคือนี่คืออะไรรู้ป่ะการคำนวณเรชิโอใหม่เรชิโอ1:14เข้าแล้วปล่อยให้มันเดรน completely คุณจะได้เรชิโอเอาท์1:10.5 ถึง1:11ทีนี้35 วินาทีปิดวาล์วเทไปให้ถึง210เลยก็คือความหมายก็คือวันนั้นผมทำกาแฟแล้วผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามีร้านที่ยุ่งมากๆเลยแล้วเราไม่มีเวลามานั่งแบบพัว5-6 พัวแล้วเราต้องการกาแฟเสถียรก็คือแบบรสชาติไม่ต้องว้าวมากแต่ไม่ได้แย่คือกินได้ขายได้ทำเป็นเย็นได้ทำเป็นร้อนได้เบอร์บดอันนี้คือ MK4 23 คลิกน้ำ93 องศาเรชิโอเข้า1:14บลูมิ่ง35 วิบลูมิ่ง30 ml แล้วก็35 วิแล้วก็พอประมาณ35 วินาทีก็ปิดวาล์วเทน้ำให้เต็ม1 นาที55 วินาทีเปิดวาล์วให้มันเดรนให้มัน completely drain ไปเลยเรชิโอเอาเราน่าจะได้ประมาณ1:11นิดทีนี้คุณก็เดินไปทำอะไรเลยไปเลยไปใช้ชีวิตของคุณเลยโกไปไหนก็ไปนี่2 นาที 25 วินาทีแม่งกาแฟแม่งหมดแล้วเห็นไหมเดินหมดแล้วเราก็แค่ยกออกนี่คือ Ultimate CT Transit ที่ไม่สามารถที่แม่งจะทำกาแฟเดี๋ยวกินพร้อมกันนะจะได้รู้ว่าอร่อยกันไหมแทบจะเหมือนกันเลยปะไปเจอวิธีแฮกใช้วิธี CT Transit ใหม่โดยความบังเอิญก็คือการแค่ adjust ratio กับอุณหภูมิน้ำแล้วสามารถปรับกับกาแฟตัวไหนก็ได้จะเป็น wash ก็ได้ net ก็ได้ honey ก็ได้ถ้าเป็น wash คุณก็เพิ่มอุณหภูมิไป2 อุณหภูมิถ้าเป็น blend คุณก็ใช้93พอถ้าเป็น net เลยnet จ๋าแบบ net anaerobic คุณลดไปประมาณ 1-2 อุณหภูมิก็คือเป็น91-92ก็ได้ ultimate รับรองเนี่ยพวกนี้ใครไปทำก็ได้เนี่ยเห็นไหมเทให้ดูเลยเมื่อกี้แล้วผมมาทำให้ชิมอีก1 ตัวเป็น Immaculada Signature ที่ยังไม่ได้ขายแต่ขายที่นี่ Boom 35 mlบูม35 ml 35 ml ไปปิดวาล์ว35 วินี่เลยเทอะไรปวดจวดเลยจบ1 นาที 55 วินาทีเปิดปั๊มเฟี้ยวทุกวันนี้สูตรเนี้ยเป็นสูตรเกือบจะเป็นสูตรสแตนดาร์ดที่ร้านแล้วนะเปิดฟ้าน้ำแห้ง3 นาทีพอดีเพราะได้ว่าอย่าลืมว่านี่เป็น high elevation high density ปั๊บหมดแล้วอันนี้คือ Immaculada Gate Signature Lot นะของแพงนิกแนกไอ้เหี้ยมึงรสชาติปานามาเกชาชัดๆเลยว่ะทีนี้คุณก็เห็นแล้วว่าการใช้ CT Transit แล้วก็วิธีการนี่เขาเรียกว่าแบบโปรโตคอลใหม่แล้ว1:14เข้าแล้วก็ปล่อยให้มันเดรนจบทำแค่เทรบูมมิ่งเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้ EP นี้ Coffee Hack จบไอซ์ชิมมาอร่อยไอซ์โคตรง่ายทุกคนจะชอบกังวลว่า CT Transit จะใช้ยากไม่มีวิธีการใช้คือผมจะบอกว่าผมก็อยู่กับมันมานานผมก็ใช้กับมันทุกวันผมก็มีวิธีการใช้
แต่ผมว่าอันเนี้ยแฮกเขาเรียกว่า CT Transit Hack ผมว่าระบบอันเนี้ยระบบการทำงานของวันเนี้ยผมว่ามันคือเสถียรที่สุดเท่าที่ผมเคยทดลองมาคือ blooming 35 ml ถ้าเป็น natural ใช้อุณหภูมิต่ำหน่อยก็คือ92ถ้าเป็น wash ธรรมดาไม่ใช่ wash ปานามาเกชาใช้สัก93เบลนก็93ก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ wash high elevation ปานามาเกชาใช้94 95ไปเลยถ้าเป็นถั่วเฉลี่ยไปแล้วอ่ะก็คือถ้าเป็นกาแฟ wash ปานามาแพงๆคุณอุณหภูมิสูงถ้าเป็น natural อุณหภูมิต่ำหน่อยเนาะถ้าได้เข้าใจแล้วก็ blooming 35 ml แล้วที่เหลือก็คือเทเต็มที่เลยแต่ระหว่าง blooming อ่ะคุณต้องเปิดวาล์วนะให้น้ำมันไหลพอน้ำมัน completely drain ในประมาณสัก 3-5 วินาทีคุณก็ปิดวาล์วแล้วคุณก็เทน้ำแบบปุ้มมาเลยเหตุผลที่คุณต้องเทแรงเหมือนผมเพราะว่าให้น้ำอ่ะมันไปกวนกาแฟขึ้นมาให้มัน agitate ไปในตัวเพื่อมันจะมีการ extraction แล้วนี่คุณก็รอเวลา1 นาที 55 วินาทีคุณก็เปิดวาล์วมาถ้าเป็นกาแฟ high elevation มันก็จะไหลช้าหน่อยคุณก็ต้องทำใจแต่ก็ออกมาดีออกมารสชาติโอเคเลยแต่ถ้าเกิดมันเป็นกาแฟแบบเขาเรียกว่าอะไรกาแฟแบบเปราะหน่อยเป็นกาแฟไทยหรือกาแฟโซนที่แบบว่าหมักเยอะๆมันก็จะไหลเร็วสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถบอกได้ก็คือมันทำง่ายมากคุณทำตามปุ๊บคุณดูเสร็จปุ๊บคุณเอาไปปรับใช้ในการทำงานที่ร้านอยากจะบอกว่ามันไม่มีสูตรตายตัวแต่อยากให้ทุกคนได้ทำแล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับมันแล้วก็หาคีย์พอยต์ตรงกลางว่าผมชอบแบบนี้นะครับผมจะทำแบบนี้แค่นั้นแหละตามนั้น